เกี่ยวอยู่คุณเริ่มได้ยินเสียงรถเกี่ยวแล้วทุกท่านวันนี้นะสวยมากสวยอะไรอย่างนี้ก็จะนี้คุณปักงามเลยกับพี่น้องและปักหน่อยมันแบบดีนี่วิธีนั่งให้สบายสักพี่น้องขุดอันนี้ก็เกี่ยวแล้วจะเอาได้ดีเราได้เพราะว่าไปขายกับแม่ข้ามความกับแม่ขายเขากับพ่อตีเฮาเด้นี่อันนี้ก็เกี่ยวแล้วเขาเล่งไปหาเป็นไงเขาเลยรถเกี่ยวสำคัญเลยรถเกี่ยวคันนี้เขาอีกประเทศพุ่งเรียกว่าของเขาต้องผมว่าเป็นไงเอ๊ะคุณผู้ใดนั่นโอ้ขายมาร ถเกี่ยวอีกคันนึงเกี่ยวผู้หญิงเสียงเขาก็เนี่ยมาเห็นได้ยังแล้วพี่ลมกับยิ่งเย็นเลยจ้าเย็นห้างแบบเย็นเลยไม่มีใครหูดอกว่าเย็นปานเลยนั่งตรงนั้นน้ำวันจันทร์